ครับวันนี้เราก็จะมากินเนี่ยยำจัมโบ้มีแพลสเนี่ยฮะผมก็อยากกินมานานแล้วล่ะผมกินตั้งแต่เด็กครับรสต้มยำทะเลต้มยำปลาทูน่าเนี่ยอาหารหมาอะไรล่ะอาหารแมวนะครับอันนี้ไม่ใช่ของกินนะอันนี้มันของแมวนะครับไม่ใช่ครับของคุณผมพูดเล่นนะครับแล้วผมก็ขออนุญาตแกะตรงนี้นะครับเพราะผมเห็นหน้ามันเนี่ยอยากกินแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมขอแกะตรงนี้ก่อนผมไม่อยากเห็นหน้ามันเพราะเดี๋ยวผมยิ่งหิวขึ้นเดี๋ยวร้องผมยิ่งร้องแกะยากมากท่านผู้ชมครับไปหาซื้อที่เซเว่นดีเลเว่นอาหารแมวกุ๊กกรอบแกะยากมากแม่แกะหน่อยเดี๋ยวคุณน้องถือให้โอเคแม่ฮะคุณแม่ก็อยู่วิธีแกะเขาแกะตรงนี้หรอใช่ครับแกะตรงนี้ไม่ใช่อันนั้นผมใช่แต่ว่าผมไม่อยากเห็นรูปภาพมันข้างในเป็นยังไงแกะมาเลยโอ้ไม่ต้องฉีกเครื่องปรุงเลยนะคะเพราะว่าข้างในมีเครื่องปรุงให้อยู่แล้วถ้าน้องแกะอันนี้ออกมันก็จะกลายเป็นโล้นๆน่ะสิเอาให้โล้นเลยครับอ้าวดมกลิ่นดูสิกลิ่นโคตรซ่าครับกลิ่นซ่าเปรี้ยวมากครับแต่ลึกๆก็กลิ่นเหมือนอาหารแมวเขามีช้อนมาให้อาหารแมวมันชื่อว่ามีโอแต่อันนี้ชื่อว่ามีพลัสใช่มันน่าจะเป็นแบบเดียวกับอาหารแมวเดี๋ยวผมจะลองกินแบบเด็บก่อนแล้วก็เดี๋ยวผมจะกินแบบต้มเฮ้ยไม่ได้ลองกินแบบเด็บก่อนอาจจะปวดท้องได้นะเนี่ยกินเส้นเดียวไม่เก็บตังค์เป็นไงมั่งกรอบอ่ะเอาไปต้มก่อนไปเดี๋ยวเจอกันอีก3 นาทีได้ครับเสร็จแล้วนะครับนี่ครับแม่น่ากินไหมครับน่ากินนี่แกะเปล่าเลยนะไม่เนี่ยอันนี้คือมีพลัสซุปมีเส้นลองกินดูก่อนโอ้กินมันเหมือนอาหารแมวมากเลยครับมันคือรสต้มยำทูน่าอันนี้เขาบอกว่ามีวิตามิน A C และ E ยี่ห้อยำนะครับโอ้อร่อยมากมาหม่ำด้วยกันไหมฮะหม่ำด้วยกันให้คุณแม่ชิมแล้วอ่ะรสชาติน่ากลัวมากแม่เช็ดกล้องหน่อยนะแค่เป็นไงภาพไม่ค่อยชัดเส้นมันนุ่มอะแป๊บนึงนะครับเนื้อหนึบหนับมันเนื้องัวแต่ว่ามันเป็นเนื้อป่านะนั่นมันหนึบหนับมันเนื้องัวมีผักด้วยใช่อย่างกับปลาทูน่าแบบปลาทูน่ากระป๋องมันอาหารแมววะกลิ่นเหมือนอาหารแมวมากไปโอ้ยน้ำร้อนน้ำอย่างอาหารแมวน้ำก็เหมือนมาม่าทั่วไปเห็นป่ะมันมีเผ็ดกับกินมันกับปลาทูน่าแบบปลาทูน่ากระป๋องทอดต้มแล้วมันก็เหม็นอะเหม็นเหมือนอาหารแมวใช่แล้วเนี่ยมันเหม็นเลี่ยนค่ะเหม็นเลี่ยนเหมือนอาหารแมวผมรู้สึกว่ามันไม่เลี่ยนนะแม่เหม็นเลี่ยนแม่ได้เขียนเลี่ยนกินแล้วมันอร่อยดีให้เขาดูหน่อยเป็นลมได้ต่อแล้วตอนนี้ก็ผมก็จะกินได้หมดแล้วนี่นะน้ำเขียวทำไมกินกับขันเพราะวันนี้เป็นวันอะไรครับวันสงกรานต์ร้อนเผ็ดแล้วก็เหม็นด้วย
ก็แยกมันกินแล้วมันเหมือนเนื้อหมูอ่ะที่เราเพิ่งเนื้อหมูสดๆแล้วก็แล้วเขาเอาไปต้มใช่ไหมแล้วนึ่งแบบมันอร่อยมากนะแล้วก็เป็นหมูอยู่แล้วแหละนี่เดี๋ยวท้องเราเนี่ยเป็นหมูอยู่แล้วไอ้หมูอ้วนกินเนี่ยในเสียงมันแดงเงิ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 นเอาแรงว่ะ กินแล้วครับกินเร็วๆร้อนแล้วก็เผ็ด แต่เท่านี้นะครับผมก็จะกินถึงเวลา100 วินาทีหนึ่งละสอง แมลงวันมาก่อน สามพอแล้วโอ้ร้อนแล้วห้าไปนอน6 7 8 9 10 100 วิครับพี่มา5 วิผ่าน6 7 28 29 30 31 32 33 34 35 36แล้ว เส้นมันหน้าตาแปลก ใช่37เผ็ดมากน้ำวะ ๆเส้นมันไม่ได้เป็นเส้นนะมันเป็นแบบ 39แล้วให้กินหน่อย39แล้ว40 มันเป็นเหมือนกับขนมอ่ะ เหรอ มันเป็นเหมือนกับอะไรนะเลอะไรอย่างเงี้ย 43 เส้นมันเป็นแผ่น ใช่เร็วเลยบ้า17แล้วบ๊ายบาย19ไป50 ๆเอาให้น้ำซด 50 ซดเลยค่ะซดเลยซด 52แล้ว52ร้อนมาก53แล้ว54แล้ว54แล้ว55แล้ว56ก็59 40 41 42 28เย้หมดแล้วเนี่ยขอกินกินเท่าไหร่ละซุปอาหารหมาเผ็ด ตกลงมันคือซุปอาหารหมาซุปอาหารแมว ใช่มันชื่อว่ามีพาส แล้วอาหารแมวชื่อว่า มิโอ สรุปก็คือว่าอาหารแมวมีโอแล้วอาหารคนคือมีพลัสอาหารแมวพร้อมอาหารคนนำอาหารแมวมาแปรรูปเป็นอาหารคน ผมให้คะแนนผมจะให้คะแนนถึง100 คะแนนนะผมให้33 คะแนน 1. มันกินช้า 2. มันร้อน 3. รสชาติมันเลี่ยนเผ็ด อ้าวเอ้ยน่าเกลียด อยากอ้วกอ่ะ ตอนนี้เจ็บ สรุป หมดชนะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับเดี๋ยวก็จะว่าบ๊ายบายจุ๊บๆเดี๋ยวอย่าลืมกดซับสไครต์กดกระดิ่ง